เนื้อพอดีเป๊ะจะจิ้มทำไมเนี่ยติดมือโอ้ยเนื้อนุ่มกว่าอันนี้อีกแต่ไม่ติดมือเลยนี่นะคะมารีวิวเซตทำสลามเซตใหญ่ของพี่เจด้ากันค่ะวันนี้ก็จะมาทำให้ดูเลยค่ะหลังจากคลิปที่เฟิร์นแนะนำอุปกรณ์ข้างในไปแล้วทีนี้เฟิร์นก็จะมาทำเลยแล้วกันนะคะก็นี่เป็นใบวิธีทำนะคะก็เขาจะมีสีมาให้3สีเป็นแม่สีนะคะแล้วก็ให้เราเอามาผสมสีของเราเองได้ตามชอบเลยค่ะแล้วก็มีน้ำยาสีใสด้วยก็อุปกรณ์ก็มีกาวให้อันนี้เป็นเซตใหญ่สุดเลยนะคะแล้วก็สามารถใช้กระปุกนี้นะคะมาเป็นที่ทำสลามได้แล้วไม่ต้องหาที่คนเองเลยค่ะอุปกรณ์มีครบก็ทำกันเลยค่ะนี่นะคะก็จะเทกาวลงไปเทครึ่งขวดแล้วกันเดี๋ยวดูก่อนปริมาณตามที่เฟิร์นชอบมันเกือบหมดอยู่แล้วที่เททั้งหมดทีมันก็จะเอาเป็นสีฟ้าใส่เข้าไปนิดนึงนะเพราะเดี๋ยวเราต้องผสมสีอื่นต่อไปแค่นี้มันก็เป็นแล้วนะนี่คือการสมมั่วค่ะไม่คิดอะไรเลยค่ะสีเขียวดีกว่าสีเขียวสมเหลืองเข้าไปอันนี้ไม่ดูคู่มือเลยใช่ไหมครับไม่ดูค่ะสมศรีเก่งอุ้ยอันนี้ไม่มีที่ปิดแท้อันนี้เราเปิดไปแล้วเนี่ยใครเปิดยิกผมเอาไปทำส้มตำแล้วอะไรโอ้ยเอาไปทำอะไรคะบอกมาทำอะไรนะคะทำสลามสิคะโอ้สวยมากเลยโอ้ตอนคนนี้มันสวยมากเลยดูสิเป็นเหลืองผสมกับฟ้าแต่เหมือนว่าเฟิร์นเขย่าไม่ทั่วนะคะมันเลยเป็นสีใสๆแต่ไม่เป็นไรเถอะเฟิร์นชอบสีใสดูสิคะเพราะว่าผงมุกมันอยู่ข้างล่างค่ะมันต้องเขย่าให้มันขึ้นมาก่อนแต่คืออันนี้เฟิร์นเขย่ายังไม่ขึ้นถึงจุดแต่ไม่เป็นไรสีใสนี่มันสวยเสร็จแล้วสีออกเขียวแล้วก็เป็นมุกอ่อนๆสีนี้สวยแฮะแต่ใส่น้ำยาเยอะไปหน่อยแข็งเลยแต่สีนี้ก็สวยดีนะคะเป็นแบบเป็นเขียวยังไงดีอะเขียวออกลูกนิดๆแล้วมันแบบเขียวเมลอนหรือเปล่านะเหมือนสีเมลอนเลยนะใช่ไม่เข้มไปไม่อ่อนไปอ่ะสูตรของพี่เจด้ามันจะเป็นแบบยาวได้2 กระปุกเลยอุ้ยใครตดสลามตดนี่แล้วก็ปิดฝานี่1 กระปุกฝาหายไป1 ฝานะคะไปลืมไว้ที่ไหนคะคุณพ่อซ้อนกันอยู่คุณพ่อโดนใส่ร้ายอีกแล้วค่ะโดนใส่ร้ายตลอดแล้วค่ะก็คนแอบแกะออกโอ้สีมันก็สวยอยู่นะติดเสื้อค่ะติดเสื้อลืมเอาแขนเสื้อขึ้นโอ้ต้องตัดแขนออกปะครับโอ้สีนี้สวยนะไหนลองดูมา2 อันเทียบกันสิมันก็สีเดียวกันแต่เพื่อทำใหม่เนี่ยต่อสนุกแล้วคราวนี้เราจะลองใช้แบบครึ่งขวดดูนะคะเผื่อจะได้1 กระปุกใส่3 สีเลยค่ะโอ้เหรอคะสีชมพูใส่แล้วถ้าเรามี5 สีจะใส่5 สีเลยไหมคะใส่ค่ะเหรอคะเดี๋ยวเราไปผลิตสลามเปิดฝายังค่ะมันจะออกไหมเนี้ยเดี๋ยวเราทำสลาม5 สีมณี7 แสงแมลง7 ตัวโอ้เกี่ยวอะไรกันเนี่ยไหนขอดูการผสมชัดๆหน่อยสิคะว้าวต้องการค่ะสีม่วงเอากาวมาแต่เป็นว่ามันชอบแบบผสมไปในกาวเลยมากกว่านะคะเพราะว่ามันรู้ปริมาณ
เป็นแบบออกเป็นม่วงน้ำเงินนะคะนี่สีนี้ก็สวยนี่เดี๋ยวเอาลองผสมกับน้ำยาที่เหลืออยู่นี่สีนี้ก็สวยนะเนี่ยสีม่วงคือสีอะไรนะว่าสีม่วงโอ้โหมุกม่วงเหรอคะ นิดนึงนะต้องเขย่ามากกว่านี้เพราะว่าดูสิคะข้างล่างเทเข้าไปอีกครึ่งขวดที่เหลือนะคะคราวนี้ทำเป็นสีอะไรดีนะสีใสดีกว่าใสกิ๊กเลยนะคะนี่นะคะก็จะมีน้ำยาใสเพียวเป็นฟองแล้วแล้วก็เทลงไปสีใสแล้วพอใส่กระปุกไว้มันก็จะใสใช่ไหมครับต้องเก็บเอาไว้ค่ะสักกี่วันครับไม่รู้ค่ะ2 วันมั้งคะหรืออาทิตย์หนึ่งเพราะว่าของโฟมมันเป็นฟองเยอะก็จนกว่ามันจะใสค่ะแต่ต่อไปอีกกาวที่พี่จะได้ให้มาก็หมดแล้วนะคะมันก็จะใส่กาวใส่ของโฟมเข้าไปเลยชุบทีนี้มันจะทำสีอะไรดีนะใส่สีเหลืองก่อนสีเหลืองลงไปใส่เยอะไปแล้วใส่หมดทุกสีเลยชมพูน้อยหน่อยเพราะว่าใส่สีฟ้าเข้าไปเยอะอุ้ยสวยคือเพื่อนคนอื่นจะมองเหมือนเฟิร์นหรือเปล่าไม่รู้นะคะแต่เฟิร์นชอบสีนี้มันดูแบบมันเป็นสีออกเงินนิดๆอะเงินแบบเงินอ่อนๆนะคะเงินแบบเทาๆมันก็มีเขียวปนนิดๆแล้วจะนิยมยังไงเนี่ยเฟิร์นนี่ดูสิคะสวยมากเลยเพื่อนชอบสีนี้แถมแบบผสมได้พอดีมากไม่เหลวไปด้วยไม่แข็งไปด้วยแต่นี้สีสวยมันจะดูสิคะออกเขียวแต่เฟิร์นมองเป็นสีแบบขาวเงินนะคะขาวแบบมุกนิดอุ้ยสีนี้ชอบผสมได้ถูกใจเลยใช่ไหมครับถูกใจที่สุดค่ะเห็นไหมคะนักผสมสีมั่วผสมอีกทีได้ไหมเนี่ยอีกทีนึงได้เป็นคนละสีกันเลยค่ะมั่วจริงๆครับยอมครับนักผสมสีมั่วคู่มือก็มีให้แบบดีๆนะคะคือถ้าใครที่ไม่อยากมั่วเฟิร์นก็ดูคู่มือพี่จะได้แล้วใช่ไหมครับคือของเฟิร์นผสมสีมั่วนี่ค่ะคู่มือก็มีแบบให้ดีๆนะคะพี่เฟิร์นลองผสมสีนี้ดีกว่าเหลืองส้มลองดูไหมอยากลองผสมดูซิเอาแบบส้มเลยไหมเหลืองส้มใช่ไหมว่าเหลืองมากกว่าชมพูอันนี้เขาเป็นส้มเฟิร์นจะเอาเหลืองส้มใส่เกาเยอะๆเลยต้องร้องงี้ด้วยป่ะคะเปล่าค่ะมันสั่นมองไม่เห็นนะคะขยับถังค่ะโอ้โหเยอะไปไหมเรามาลุ้นกันดีกว่านะครับว่าจะออกมาเป็นสีอะไรชมพูตอนนี้ที่เราต้องการคือสีอะไรคะ
สีส้ม สีเหลืองส้ม อ๋อเหลืองส้มผสมเลยเยอะเฮ้ยสวย สีสวยอะ เหลืองส้มเห็นไหมวันนี้อาจจะเสียงแปลกๆนิดนึงเป็นหวัดค่ะ ไม่ได้เป็นอำเภอเหรอคะ ไม่ได้เป็นอำเภอเป็นหวัดค่ะ อ๋อเป็นหวัดมุกเรามีใครขำบ้างไหมเนี่ย ไม่มีค่ะแตกสุดๆเลยค่ะเขาบอก ไม่ขำกันเลยเหรอครับ ไม่ขำเลยค่ะเห็นไหมเหลืองส้ม เฮ้ยคิดถึงพระเลยอะครับสีมันจีวรพระไงเหลืองส้ม ต้องบอกว่ามันสีเหมือนผลส้ม อ๋อใช่นะแต่เป็นขอเก็บกวาด ได้ครับ ไปเอาไม้กวาดมาให้หน่อยค่ะ เก็บกวาด เก็บกวาดใช่ไหม แตกอีกแล้วโอ้ย เล่นเองแป๊กเองเหรอคะงานนี้ ไม่เล่นและแตกตลอดเฮ้ยสีสวยเนื้อพอดีเป๊ะ จะจิ้มทำไมเนี่ยติดมือ โอ้ย สู เนื้ ง อ มาก เนื้อนุ่มกว่าอันนี้อีกแต่ไม่ติดมือเลย นี่มันเริ่มออกเป็นมุกๆสีนี้เวิร์กมาก ชอบอีกแล้วอู้น่ารักกับสีเนี้ย ได้สีสดใสกับคำว่านะ เอาล้นกระปุกล้น เอาสีอะไรมาผสม พอล้นแล้วเราต้องรีบมองหาค่ะ เอาอะไรมาผสมสลามยี่ห้อกาแล็กซี่ของพิงค์แฟรี่ค่ะ มีใครจะขายมีใครจะอยากได้ไหมคะเนี่ย สีพี่ลึกมาด้วยค่ะ เนี่ยหมุนให้รอบๆสิครับ โอ้โห พิลึกพิสดารเราจะมายืดให้มันผสมเข้าด้วยกันเลยนี่ปาเคยคิดถึงเรื่องสีสลามจะออกเป็นยังไงบ้างไหมเนี่ย มันจะพิลึกกว่าไอตัวนี้นะนี่เอาออกมาแล้วสวยสูงเลย นี่ค่ะ สิ่งที่มันทำออกมาได้ค่ะ ก็คือพวกนี้บ๊ายบาย